ยูทูบเบอร์ในกล้องเหรออยู่cáiร้านไอ้นั้นเดี๋ยวไปแบ่งให้บุญในนี้เอาไว้เด็กใหม่เสื้อกงเป็นเนื้อจะกระโดดถ่ายรูปมากันดูแข่งกันช่วยไม่ได้เลยถ่ายกันช่วยไปดูกุ้งเป็นว่าไอ้โบน้องจับอาจจะเดี๋ยวมาดิแกเสียมันนะตายหมดแล้วเมื่อติดแล้วกุ้งเพลียตายหมดเลยตายครึ่งแกบอกด้วยมากวะมันถึงนั่งไม่เพราะว่ากุ้งมันขึ้นมาดักแป้นนี่น้ำก่อนหน่อยตัวแบ่งเข้ามาให้ทุกคนนะเนี่ยแกแบ่งอย่างเงี้ย2 điกี่ตัว100 ตัว300 บาทตัวเท่าไรมานี่ตัวเท่าไรบอลนี่เท้าไว้เนี่ยเอาเข้าให้อาหารออโต้ด้วยออโต้ฟีดอยู่ในรถตัววันก่อนเนี่ยถือว่าตัวเท้าด้วยแข็งแรงด้วยใช่ไหม2 4 5 6 8 9 10 11 12 13 14 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 9 50เอา2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 25 27 29แถมอ่ะนี่แหละเทให้หมดเลยเอาอีกอ่ะจบกันเรื่อยอ่ะโอเคขอบคุณครับไปแล้วครับได้กุ้งเป็นแล้วครับเสริมแข่งก่อนนะ
ให้ ครับ สมาชิกใหม่แต่หน้าเก่ามาหลายรอบแล้วโอเคแข็งกุ้งเป็นกันโอเคลงเรือกันเลยไปยอดตรงนั้นแหละยอดเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยหรอกกลับไปเลยกลับไปเลยจะถ่ายเรือไม่ตึงจะถ่ายเรือไม่ตึงก็ยาวไปเลยน้ำใต้อยู่ตัวน้ำใต้สีนี้น้ำยังนั่นอยู่เลยน้ำเสีย เ
จางอะไรวะโอเคพี่ต้องปล่อยหัวเรือเลยได้แหละพี่ต้องปล่อยหัวเรือเลยไอ้ยะชื่อนี้พี่ป้าสั่งวะเอาขึ้นมาใหญ่ๆอยู่ใต้ของเรือเดี๋ยวปล่อยเบรกมั้งอย่าอ้อนเลยเบรกอย่าอ้อนเลยอันนี้ดึงได้ไหมเดี๋ยวไม่ได้ปล่อยกับกันเฉยก็คงจริงด้วยไซส์เดี๋ยวเฉยปล่อยดิมัดแรงกันบันไดนั่งก่อนเอาดูช่วยเอาบันไดโชว์หน่อยโอ้ยรุดหมดโอเคไว้กันหน่อยโอ้เดี๋ยวไซส์ครับติด6 โลได้เนี่ยบัดขีนเอาขึ้นมาได้เงี้ยยาวขึ้นมาตัวเดียวคุณไง นู่นมาแล้วไทย เฮ้ยโชว์หน่อยยกหน่อยโอเคติดไซส์ครับมาแล้วคุณนายอยู่ตรงนู้นเอา2 ตัวเลยเว้ยอะไรนี่โอ้ดอกมากโอเค
เอาไป เย้ปลา โอเค นี่สองตัวแล้วต้องก๊อกเราดีที่ขึ้นไปได้เหมือนนักต่อยของพี่โต๊ะ กูยืนแล้วเนี่ยเอาทำแต้มขึ้นมา ไม่ใช่ต้องอยู่ใกล้ฟังเลยพี่ตรงนี้นี่ หัวเรือพี่ต้องเอากว้านเชือกเข้าไปหน่อยเอียงนี่เอาดีกว่าลาดแล้วหม้อใส่หม้อคว้างไปเริ่มมันมือใช่ไหมดึงดังบึ้ดเลย ผมว่ามันใช้เท่านี้แล้วเลย เฮ้ยอังเกยโอ้เฮ้ยได้ติดไซส์ตกลงกูจะถ่ายไม่ได้จะตกเลยเอ้ยฉันนะดูแอคชั่นขั้นโอ้เลยสวยสวยโชว์หน่อยโอเคไป ไม่เอาเบสมา อังเกย อะไรครับอะไรครับ อังเกย โอ้โอเค ย้ายไม้ย้ายไม้